เพื่อนๆซื้อน้ำดื่มบรรจุขวดแบบนี้ดื่มกันหรือเปล่าครับครูเชื่อว่าหลายท่านหลายบ้านซื้อแบบนี้บริโภคนะครับดื่มแล้วขวดเหลือเอาไปไหนครับอย่าบอกนะว่าทิ้งครูเชื่อว่าถ้าดูคลิปนี้จบทิ้งไม่ลงเลยครับแล้วเพื่อนๆเคยซื้อกระถางใบขนาดนี้ไหมครับซึ่งใกล้เคียงกับขวดนี้มากกระถางใบนี้ครูซื้อมาใบละ10 บาทจะดีกว่าไหมครับถ้าเพื่อนๆจะนำขวดที่จะทิ้งแล้วเนี่ยเอามาทำกระถางปลูกต้นไม้เพิ่มมูลค่าให้มันเป็นใบละ10 บาทแล้วเราก็มาปลูกผักกันวันนี้ครูจะพาเพื่อนๆทำกระถางปลูกต้นไม้จากขวดเหลือทิ้งครับอุปกรณ์ที่จะใช้วันนี้มีไม่มากครับจะแนะนำคัตเตอร์กรรไกรแล้วก็นี่ครับไปซื้อร้าน20 บาทถูกๆเอามาใช้เพื่อการเจาะก้นกระถางนะครับบางร้านก็ขาย60 บาทนะแต่ครูซื้อมา20 บาทคุ้มแสนจะคุ้มไปลงมือทำกันครับก่อนอื่นวัดความสูงเท่าที่เราต้องการจะตัดก็ประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวครูจะกรีดเหนือร่องนี้สักหน่อยนะเอาประมาณนี้สูงขึ้นมาสักนิดหนึ่งก็จะใช้คัตเตอร์เลยครับเจาะลงไปนำไปเฉยๆนะครับใช้คัตเตอร์นำถ้าเกิดใช้คัตเตอร์ตัดเลยเนี่ยก็ได้นะครับแต่ครูว่ามันจะฉลับเดี๋ยวครูจะใช้กรรไกรตัดแล้วกันนะครับจะค่อนข้างตัดง่ายหน่อยถ้าใช้กรรไกรนะครับทีนี้เราก็ได้ส่วนที่ต้องการแล้วนะครับแล้วเราก็จะมาเลือกเจาะรูจะเจาะก้นทั้งหมดหรือจะเจาะข้างด้วยก็สุดแท้แต่นะครับเดี๋ยวครูจะเริ่มเจาะเลยครับก็จะเจาะในส่วนที่อยู่ต่ำสุดของถังนะครับเจาะง่ายไหมพอไหมดูแค่นี้พอไหมตรงกลางอีกหน่อยก็ได้ส่วนนี้จะหนาหน่อยเจาะไว้หลายๆรูนะครับเพื่อช่วยในการระบายน้ำพอยังพอไหมถ้าน้อยเกินก็เจาะขอบๆนี้อีกหน่อยก็ได้กลัวจะน้อยเกินเจาะเลยครับเลือกเจาะเอาตามสบายเลยเพราะว่าเจาะง่ายพออย่างทีนี้น่าจะพอแล้วเนาะเดี๋ยวครูทำไว้หลายๆชุดนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาปลูกพร้อมๆกันนะครับและส่วนนี้ไว้ทำอะไรมันต้องมีประโยชน์สิครับใครที่มีไอเดียดีๆบอกครูมาทีเดี๋ยวจะพาทำด้วยกันนะครับเติมขั้นตอนการปลูกเข้าไปด้วยใส่มะพร้าวสับนะครับเพื่อรองก้นไว้ให้น้ำระบายได้ดีแล้วก็เก็บกักความชื้นจากนั้นก็ตักดินใส่นะครับดินที่เราปรุงเอาไว้แล้วนี่ดินสูตรปรุงดินของครูคลิกดูข้างบนได้นะครับเมื่อได้แล้วเราก็มาลงมือปลูกกันเลยมาสักต้นหนึ่งตรงถุงเพาะนี้ครูจะไม่ใช้ฉีกถุงนะครับครูก็จะใช้นิ้วสอดเข้าไประหว่างต้นไม้แล้วก็คว่ำถุงแล้วก็ดึงถุงขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับโอ้นี่รากเต็มเลยแล้วก็เอาคว่ำลงไปในกระถางปลูกจัดให้อยู่ตรงกลางแล้วก็ดินอัดลงไปแล้วเดี๋ยวเอาดินเติมข้างๆให้เต็มนี่ได้แล้วแล้วก็รดน้ำตามไปให้ชุ่มเลยนะครับเราก็สามารถจะมองเห็นได้นะครับว่าน้ำชุ่มไปถึงข้างล่างหรือยังนะครับนี่ข้อดีก็เป็นอย่างนี้แหละโอเคทำให้ดู1ต้นก่อนเดี๋ยวต้นอื่นทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับก็คลิปนี้ก็ได้หลายเรื่องเลยนะครับเรื่องหลักๆก็คือเรื่องของกระถางนะครับเรื่องของกระถางที่ครูเพิ่มมูลค่าจากกระถางน้ำดื่มจากขวดน้ำดื่มมาเป็นกระถางปลูกนะครับเพิ่มมูลค่า10 บาทนะแล้วก็ได้เรื่องของการโชว์นะครับจะเห็นผมรู้เนี่ยเพราะว่าระหว่างทำก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะและรวมทั้งอันนี้นะครับก็โชว์ชั้นวางกระถางนะครับย้อนไปดูคลิปของครูได้นะครับก็ได้หลายเรื่องเนาะเสร็จแล้วคงจะต้องขยับขยายครับเพราะว่าตรงนี้มันแคบไปนิดนึงนะ
ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำไปเรื่อยด้วยนะครับกดตรงนี้เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อครูนะครับแอดไลน์กันเข้ามาคุยกันนะครับมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ